เคยไหมเลื่อน IG Facebook เพลินๆแล้วเจอรูปคนหุ่นดีๆอะหลายคนคงคิดในใจว่าโหสวยเนาะหุ่นในฝันเราเลยว่ะแต่พอกลับมามองตัวเองเห็นพุงเป็นชั้นๆแขนขาก็ใหญ่มันท้อเนาะแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจดีเพราะครั้งหนึ่งอะเราก็เคยเป็นคนอ้วนเหมือนกันอ้วนถึงขนาดที่ว่าไม่เหลือความมั่นใจเลยแหละถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูย้อนกลับไป9 ปีที่แล้วเราเคยหนัก80 โลมันเป็นช่วงชีวิตที่แย่ที่สุดของเราเคยทุกข์เคยท้อไม่ต่างจากทุกคนกว่าจะมีวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้างย้อนเวลากลับสู่อดีตกันนิดนึงเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องตอนเด็กให้ฟังจริงๆแล้วตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างแอคทีฟเลยแหละก็คือเป็นนักกีฬาแข่งว่ายน้ำแล้วก็จะไปซ้อมว่ายน้ำทุกวันเป็นเวลาแบบ3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งการไปซ้อมทุกวันก็ทำให้เราแบบสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ฟิตมากๆแล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่าแบบชาตินี้จะมีปัญหาเรื่องอ้วนเพราะว่าแบบด้วยความที่แต่ก่อนเราเป็นเด็กกีฬาเป็นเด็กที่ฟิตมากอะไรเงี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่ประจำเดือนมาพอประจำเดือนมามันก็ว่ายน้ำไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าจะว่ายน้ำแล้วมันจะมีแดงๆออกมาก็ไม่ไหวไหมแล้วบวกกับว่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าจะว่ายน้ำก็ต้องใส่แทมปอนก็คือมันต้องสอดเข้าไปในน้องนะคะตัดสินใจว่าหยุดไปก่อนละกันหลังจากที่เราเลิกว่ายน้ำไปอ่ะคือเข้าใจป่ะว่าหลังว่ายน้ำมันใช้แรงเยอะมาก3 ชั่วโมงคือว่ายอยู่3 ชั่วโมงคาร์ดิโอไป3 ชั่วโมงมันเหนื่อยเว้ยคือเราก็จะแบบติดว่ากินเยอะอ่ะกินทุกอย่างในปริมาณที่แบบคือยัดเข้าไปเพราะมันหิวมากตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันไม่อ้วนไงว่ายน้ำทุกวันเข้าใจป่ะแต่พอมันหยุดว่ายน้ำแล้วมันกินเท่าเดิมอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าแบบเราก็เลยเริ่มเกณฑ์เริ่มแบบสะสมน้ำหนักแล้วก็ไขมันเข้ามาในร่างกายมากขึ้นมีรูปให้ดู1 รูปนะทุกคนอ่ะอันนี้คือช่วงที่แบบเริ่มอ้วนแหละคือไอ้กางเกงตัวเนี้ยก่อนหน้านี้มันใส่ได้แล้วมันหลวมเว้ยคือทุกคนที่อ้วนจะรู้อะว่าแบบพอเราใส่กางเกงขาสั้นแล้วเราเดินเยอะๆแล้วขามันเบียดอะคือมันจะแบบขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องคอยดึงลงตลอดเวลาอีรูปนี้ก็คือดิฉันร้องเพลงอยู่บนเวทีนะคะแล้วดิฉันก็คือดึงกางเกงตลอดเวลาช่วงนั้นเป็นจุดที่แบบเริ่มรู้ตัวแล้วแบบเฮ้ยน้ำหนักขึ้นนะอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนที่แบบตัวเฟิร์มไงเข้าใจอะมันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอ้วนอะขนาดร่างกายมันจะขยายขึ้นแต่ด้วยความที่เป็นคนแอคทีฟและไม่ค่อยแคร์เรื่องความสวยความงามเท่าไหร่นะตอนเด็กๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป็นปัญหาสำหรับเราเพราะเรายังรู้สึกว่าตัวเราเฟิร์มอยู่มันน่าจะเป็นช่วงม.4 ม.5 อะไรเงี้ยม.5 ป่ะวะใช่น่าจะประมาณม.5 ม.4 ม.5 ช่วงนั้นแบบเราแบบมีแฟนคนแรกของชีวิตดีเหลือเกินแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแฟนแล้วเขาใจว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ต้องดูแลสุขภาพแล้วแหละอะไรเงี้ยแบบว่าฉันรอดแล้วฉันมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยคือแบบแฟนคนแรกอะไรเงี้ยมันก็จะพากันกินอุ้ยทำขนมวันไทยมาให้น่ารักกุ้งกิ้งมัธยมอะป๊อปปี้เลิฟเก็ตป่ะหุ่นเราอะตอนนั้นคือแบบอ้วนที่สุดในชีวิตแล้วเว้ยตอนปลายม.4 ขึ้นม.5 คือแบบไม่ไหวแล้วอะ คือมันคือจุดที่แบบน้ำหนักเยอะที่สุดในชีวิตตกต่ำที่สุดในชีวิตก็คือรูปที่เราเอาขึ้นวิดีโอ YouTube ไอ้ลด30 โลอะน่าจะเห็นชัดที่สุดแล้วว่าแบบมันอ้วนแล้วอะตอนนี้น่าจะประมาณ7-80 โลแล้วอะแล้วก็จะมีอีกหลายๆรูปที่จะขึ้นให้ดูนะนี่คือแบบเห็นได้ชัดว่าเป็นคนอ้วนที่แท้ทรูนะคืออีกปัญหาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะแสดงออกอ้วนแล้วแบบดาวไปเรื่อยๆอะเพราะว่าเราเป็นคนหน้าอกใหญ่ด้วยเว้ยอยู่โรงเรียนแล้วโดนเพื่อนล้อเรื่องหน้าอกเป็นมีนิคเนมนะคะตอนอยู่โรงเรียนเป็นชื่อน้องแอร์แบ็กฮัลโหลพวกเธอบูลลี่ฉันมากมันก็เลยแบบทำให้เราไม่มั่นใจเรื่องหน้าอกตัวเองจากที่เป็นคนแอคทีฟมากๆก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าออกกำลังกายแล้ววิ่งก็คือแบบพาโรเด้งเหลือเกินน้ำหนักขึ้นมาขนาดนั้นแล้วดันแบบไม่มั่นใจเรื่องหน้าอกและไม่ยอมออกกำลังกายอีกมันก็เลยทำให้สุขภาพย่ำแย่มากมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราจำได้ที่แบบว่าฝังใจมากคือตอนนั้นเลิกเรียนทุกคนก็แบบพากันไปเดินห้างซื้อเสื้อผ้าแบบเฮ้ยมึงตัวนี้สวยมากเลยใส่คู่กันไหมซึ่งแบบพอไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อนเขาหยิบไซส์ S ไซส์ M อย่างมากก็แบบไซส์ M กันแล้วเราที่แบบไม่มีไซส์อะคือแบบต้องเป็น XL หรือว่าแบบของ XL อะไรเงี้ยมันถึงจะใส่แล้วไม่รัดพุงคือยืนหน้ากระจกใช่ไหมใส่เสื้อตัวเดียวกันกับเพื่อนอะเพื่อนใส่แล้วมันดูดีอะมันดูหุ่นดีในขณะที่บนตัวฉันนี่นะก็คือสมมติมีลายเสื้อมีลายก็คือจะแบบทั้งนมทั้งแบบทุกอย่างอะชีวิตทำไมมันแย่ขนาดนี้ช่วงนั้นก็คือแย่สุดในชีวิตแล้วใส่แต่เสื้อตัวใหญ่ๆแต่งตัวเลยไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรเงี้ยตอนขึ้นเกรด 11อะเราเลิกกับแฟนเว้ยพอมันมีเวลาเหลือเยอะมากแบบไม่ได้ไปโฟกัสที่คนอื่นแล้วแต่เรามาโฟกัสที่ตัวเองอะมันก็เริ่มเห็นสภาพตัวเองว่าแบบมันน่าสมเพชมากไม่ดูแลตัวเองแล้วก็แบบสภาพย่ำแย่มากตอนนั้นอะพออยู่
กับเพื่อนมากขึ้นมันก็ทำให้เห็นนิสัยการกินแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะมันไม่เฮลตี้เลยอะตอนนั้นเพื่อนสนิทพิมมาชื่อจีนใช่ไหมอีจีนเนี่ยเป็นมนุษย์แบบเฮลตี้ที่สุดในชีวิตแหละมึงกินสลัดอะไรไม่เอาอันนี้แล้วกันมันอ้วนเป็นของทอดเข้าใจอ่ะคือแบบตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเป็นอะคือเราเป็นอีเด็กอ้วนที่สามารถกินช็อกโกแลตคนเดียวได้ทั้งบาร์หรือ2 บาร์ทั้งตอนเที่ยงตอนอะไรแบบอยู่ที่โรงเรียนก็คือมันเยอะกว่าปริมาณที่เพื่อนกินเยอะมากๆสมมติเพื่อนเขากินกันจานนึงไอ้นี่จะแบบลาบบวกข้าวเหนียวอีก2แล้วก็ไปซื้อโอริโอปั่นมาอีกซึ่งแบบบอกพี่เขาว่าใส่โอริโอ3 ซองนะคะพี่เข้าใจไม่พอคือเดี๋ยวหิวอีกแล้วก็จะมีขนมอีกตอนบ่ายมันเป็นอาหารที่เยอะแล้วไม่มีประโยชน์อะเพื่อนสนิทเราอะก็คือเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละที่แบบทำให้เราเริ่มหันมาดูแลสุขภาพแฟนเลิกกับฉันใช่ไหมฉันก็จะทำให้ดูเลยว่าฉันสามารถสวยและผอมได้ความเด็กอะไรเงี้ยเราก็มีความอยากเอาชนะเราก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะลดความอ้วนและฉันจะสวยคือช่วงแรกๆที่ก่อนลดอะปัญหาที่เราเจอเลยคือมันไม่มีใครมาบอกเราเว้ยว่าการลดน้ำหนักที่ถูกต้องคืออะไรอะคือสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีแบบYouTube อะไรมันไม่ได้ดังขนาดนี้ก็แบบ Google เลยจาก how to diet แล้วมันก็จะขึ้นแบบกินแค่500 แคลต่อวันแบบฮัลโหลซึ่งสำหรับเด็กนะที่แบบไม่รู้เรื่องอะแล้วแบบพยายามงมหาเองตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างทำลายล้างนิดนึงเราบอกเลยว่าเราลองมาทุกวิธีแล้วเว้ยอดอาหารก็แล้วแบบไม่กินข้าวเลยทั้งวันกินแค่แบบแอปเปิลลูกเดียวกินแต่น้ำผลไม้นับแคลทุกอย่างที่กินเลยแบบไม่ให้เกิน800อะไรเงี้ยคือเวลาเราทำวิดีโอแล้วเราบอกทุกคนว่าเราลองหมดแล้วอะคือมันลองหมดแล้วจริงเว้ยพอเราไดเอทแบบผิดวิธีใช่ไหมถามว่าลงไหมมันก็ลงเว้ยตอนนั้นลงจาก80ลงมาเหลือประมาณ72 73อะไรเงี้ยก็คือเกือบ10 โลมันเป็น10 โลที่ลงมาแบบเพลอะทุกคนคืออีเนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันย้อยมาถึงปัจจุบันเลยคือแบบนิ่มเว้ยมันเป็นหนังนิ่มๆจนมาถึงปัจจุบันเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังจากนั้นอะเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่เวิร์กว่ะนอกจากที่จะกินอาหารไม่ดีแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แล้วก็แบบเครียดมันก็มีปัญหาปวดเข่าเงี้ยหนัก80อะเนาะแล้วที่25มันโดดเยอะแต่พอเรารู้ตัวแล้วตอนนั้นอะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราอยากที่จะเข้าฟิตเนสแล้วก็มีเทรนเนอร์แบบจริงๆจังๆเราโชคดีมากว่าตอนนั้นเพื่อนสนิทพิมพ์มาเลยชื่อบิวยังไงไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันลากกันเข้าไปเข้าฟิตเนสจ้างเทรนเนอร์คนเดียวกันชื่อพี่อ้นซึ่งพี่อ้นเนี่ยคือแบบผู้เปลี่ยนชีวิตของฉันแบบเหมือนให้กำลังใจเฮ้ยน้องพิมพ์ว่าเดี๋ยวเรามาสู้ด้วยกันนะเนี่ยเขาก็จะช่วยดูตลอดแล้วก็เรื่องออกกำลังกายเราเหมือนได้รู้จริงๆอะว่าเฮ้ยอีที่ทำอยู่ตอนเล่นที่25มันผิดเว้ยกอดหรืออะไรเงี้ยมันไม่ควรแบบดันตัวไปข้างหน้าขนาดนั้นมันควรจะออกมาหน่อยใช้กล้ามเนื้อตรงไหนอะไรทีนี้หลังจากที่เราเริ่มเข้าฟิตเนสอะมันก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายตัวเองปุ๊บมันก็เริ่มสนุกแล้วสำหรับเราจากตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลดน้ำหนักเพื่อที่จะแบบเอาชนะอะตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราลดน้ำหนักเพื่อที่จะดูแลสุขภาพตัวเองอะไม่อยากแก่ไปแล้วเป็นเบาหวานหรือมะเร็งก็ตอนนั้นอะลดน้ำหนักลงมาประมาณ70กว่าเนี่ยเหลือประมาณ60กลางๆแล้วมันก็ไม่ได้ผอมอะเข้าใจแต่แบบรู้สึกแฮปปี้มากแต่งตัวมากขึ้นเริ่มมั่นใจมากขึ้นเพื่อนทำอะไรก็ทำกับเขาด้วยกลับมาเล่นกีฬาด้วยเราไปสมัครทีมบาสของโรงเรียนด้วยเว้ยมันจะมีอีกตอนหนึ่งแล้วกันที่เรารู้สึกว่าเราอะต้องฟิตตอนที่แบบก่อนเข้ามหาลัยเว้ยเข้ามหาลัยทุกคนก็น่าจะมีฟีลแบบฉันต้องสวยฉันต้องได้ผู้ชายกับว่าจะมหาลัยอยากแบบชุบตัวใหม่แบบเป็นแบบพิมพ์วา the sexy girl ตอนเข้ามหาลัย ความมโนของหญิงสาวนะคะเราแบบลดน้ำหนักแบบโหฟิตจัดเลยทีเนี้ยเข้าทีมบาสชวนเพื่อนออกกำลังกายทุกอย่างโยคะ59 60ก่อนเข้ามหาลัยน่าจะอยู่ที่น้ำหนักประมาณนั้นทีเนี้ยพอหลังจากที่เราไดเอทชุบตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามหาลัยช่วงนั้นก็น่าจะประมาณน้ำหนัก59 58อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรมากคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจาก80ลดลงมาได้แบบ50ปลายๆอย่างเงี้ยคือแม่งก็เก่งมากแล้วอ่ะคือสำหรับเราก็คิดว่าแบบมันก็คงไม่ลงกว่านี้แล้วล่ะอยู่ประมาณนี้ฉันก็จะเป็นพิมพ์ว่าสวยๆเวอร์ชั่นแบบว่าน้ำหนัก59อะไรเงี้ยด้วยความที่แบบเพิ่งเข้ามหาลัยน้ำหนักก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกันเพื่อนใหม่ชวนกินข้าวอะไรเงี้ยกินข้าวทุกเย็นเลยตอนนั้นอ่ะโชคดีว่าน้ำหนักมันไม่ได้ขึ้นมากเพราะเราอ่ะเรียนเทเตอร์ใช่ไหมตอนปี1มันก็เต้นเยอะซ้อมเยอะเราอ่ะไปเล่นละครของแขนงแล้วมันต้องใส่คอเซ็ตอะรู้จักคอเซ็ตปะที่มันแบบใส่เป็นเหล็กๆดำๆแบบของBig Evil Age โอ้โหมีรูปประกอบนะคะชิฟริงเจ็บมากอะมันอะไม่ใช่แค่เจ็บอย่างเดียวนะเว้ยคือนอกจากที่มันจะรัดจนหายใจไม่ออกแล้วอะรัดใต้นมแล้วมันเห็นเป็นนมเลยเว้ยรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับภาพที่เห็นในกระจกอย่างแรงมากๆแล้วไม่โอเคกับการที่นมฉันออกมาแล้วมันแบบอึดอัดและใหญ่แล้วรู้สึกไม่เป็นตัวเองขนาดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะผ่านมแค่ก่อนที่จะผ่าหน้าอกอะหมอบอกเราว่าคือมันต้องลดน้ำหนักไปถึงจุดที่เราคิดว่ามันจะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนปุ๊บถ้าน้ำ
ำหนักลดไปอีกมันจะทำให้หน้าอกมันเสียทรงถูกปะเราก็เลยแบบก่อนหน้านั้นอะลดน้ำหนักแบบโหดมากวิ่งทุกวันแบบเล่นเวทตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยก่อนผ่าหน้าอกก็จะประมาณน้ำหนัก50ปลายผ่าหน้าอกเสร็จปุ๊บอะคือมันแบบขยับตัวง่ายมากเหมือนได้ปล่อยอังติเวลาเล่นเกมกดบันไคอะไรเงี้ยแผลหายแล้วมันกลับมาเล่นกีฬาได้แล้วเราเล่นทุกอย่างเลยเว้ยมันเริ่มสนุกกับการดูแลตัวเองขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าภาพที่เห็นในกระจกอะมันคือเราแล้วไงตอนนั้นแหละคือตอนที่แบบน้ำหนักเราลดลงมาได้50ต้นแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่เราไปหาเทรนเนอร์ด้วยที่จะแบบเล่นให้มันถูกต้องเราจะได้ไม่บาดเจ็บก็เลยไปจ้างเทรนเนอร์อีกรอบชื่อพี่เก่งนะคะตอนนั้นเทรนกับพี่เก่งแล้วก็เริ่มกินวีแกนค่ะเพื่อนๆกินวีแกนเดี๋ยวครึ่งปีค่ะคือตอนนั้นเราร้องเพลงที่ร้านของน้าเราด้วยเว้ยซึ่งเป็นร้านวีแกนชื่อ Broccoli Revolution กินกันได้ร้านของที่บ้านฉันเองดูยูทูบเบอร์ที่เป็นวีแกนด้วยตอนนั้นก็แบบเอาวะคือแม่งคนอื่นกินได้กูต้องกินได้แล้วแบบตอนนั้นคือช่วงที่ผอมที่สุดในชีวิตแหละ49เหมือนมันตัดสิ่งที่เป็นขนมที่แต่ก่อนเรากินแบบชอบกินออกไปเยอะมากวิปครีมอะไรกินไม่ได้สักอย่างมันก็เลยทำให้น้ำหนักลงมาเยอะมากบวกกับว่าตอนนั้นน่าจะแบบศึกษาไม่ดีพอสารอาหารน่าจะไม่ครบด้วยโปรตีนอาจจะไม่ถึงด้วยมันก็เลยแบบโอ้โหสู้ผอมมากตอนนั้นสาเหตุที่เลิกกินวีแกนเพราะว่ามันแพงมากทุกคนมันค่อนข้างแบบใช้ชีวิตยากนิดนึงมันหายากของที่เป็นวีแกนก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราขอหยุดการกินวีแกนก่อนเท่านี้หลังจากที่เราเริ่มรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบฟิตแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำ YouTube มาด้วยใช่ไหมซึ่งพอทำ YouTube มาเรื่อยๆปุ๊บเราก็ลองการไดเอทนู่นนี่นั่นทำไดเอทบล็อกทำอะไรไม่เลยคือถึงแม้ว่าเราจะทำ YouTube เรื่องลดน้ำหนักหรือแบบลดน้ำหนักมาประสบความสำเร็จแล้วมันไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกอย่างนะเว้ยคือเรารู้สึกว่าเรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องที่เราต้องแบบหาข้อมูลตลอดเวลาอัปเดตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปรับใช้ให้มันเหมาะกับชีวิตซึ่งตอนนั้นแหละคือตอนที่เราเริ่มถูก introduce กับการกินคลีนคุณปายเนี่ยคือคนที่เราเลือกที่จะไปเรียนด้วยใน Instagram ตอนนั้นคือไปเจอเองด้วยคือก่อนหน้านั้นถึงแม้เราจะกินวีแกนถึงแม้เราจะลดน้ำหนักมาก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยกินโดยที่แบบคุมอาหารขนาดนั้นเข้าใจว่าพอเรียนกับคุณปายรู้เลยว่าแบบของแปรรูปไส้กรอกวุ้นเส้นอะไรเงี้ยนี่แหละคือตัวที่แบบทำลายสุขภาพเราที่เรียนรู้ในตอนนั้นมันได้เอามาปรับใช้แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดใครดูบล็อกเราหรือดูไดเอทของเราก็จะรู้ว่าเราแบบเอามาปรับใช้ตลอดคือเราหลังจากที่เทรนกับพี่ปายเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้หลุดมากเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องไปแข่งเดินแบบที่อเมริกาแข่งร้องเพลงนั่นแหละแต่ว่ามันแบบพอดีไปบาจี้ลงเดินแบบด้วยเพื่ออะไรก็ไม่รู้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบต้องฟิตหุ่นเพื่อที่จะเป็นโมเดลที่เดินที่อเมริกาทีเนี้ยพอไปแข่งที่อเมริกาใช่ไหมเข้าใจอเมริกาป่ะคือตอนก่อนไปมันผอมเว้ยแต่ว่าแบบอเมริกาดินแดนแห่งของกิน อาหารของทอดแบบซีฟู้ดคือแข่งเสร็จคือกินทุกอย่างจริงน้ำหนักขึ้นมาหลังจากกลับมาจากอเมริกาประมาณแบบ5 โลได้อะ มันก็จะมีตอนหนึ่งที่อันนี้ก็คืออีก1จุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะไม่ใช่จุดเปลี่ยนหรอกเป็นอีก1จุดที่แบบเราลองไดเอทใหม่อะช่วงนั้นโลคาร์บไฮแฟตคีโตเป็นโคตรดังเลยเว้ยคือฮิตมากก็เลยตัดสินใจว่าจะไปหาครูคล้ายๆครูปายแต่สอนเรื่องคีโตคือตอนที่เรากินโลคาร์บไฮแฟตเราไปเรียนกับพี่แพรใช่ไหมครูแพรอย่างนะคะทุกอย่างที่พูดมานะคะเทรนเนอร์อะไรเรียนเองหมดเลยไม่มีอะไรสปอนเซอร์เลยคือจ่ายด้วยเงินตัวเองทั้งนั้นแบบช่วงแรกๆก็โอเคเว้ยแบบรู้สึกว่ามันก็แบบเฮ้ยหมูทะแต่พอกินไปสักพักเริ่มรู้แล้วว่าแบบเหมือนร่างกายตัวเองมันย่อยไขมันจากสัตว์ไม่ค่อยได้แล้วก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าการกินแบบนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนรวมถึงฉันด้วยซึ่งอันนี้มันไม่ได้ผิดที่พี่เขานะคือพี่แพรคือแบบนางฟ้าพี่แพรกับพี่ปาย2 คนก็คือน่ารักมากแบบให้คำแนะนำที่แบบดีมากแค่การกินแบบนั้นมันไม่ได้เหมาะกับเราคือที่เล่ามาเนี่ยมันคือเส้นทางการลดน้ำหนักของเราซึ่งเวลาเล่าออกมาเนี่ยมันอาจจะดูสนุกแล้วก็แบบดูเอนเตอร์เทนนิ่งจริงๆแล้วไอ้เส้นทางเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนะคือมันก็ลำบากแล้วมันก็ท้อมากี่รอบไม่รู้ร้องไห้กับเรื่องการลดน้ำหนักมาเป็นร้อยรอบเหมือนกันกับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้แต่ว่าทุกวันนี้จะบอกเลยว่าไอ้เส้นทางการลดน้ำหนักของเราเราว่ามันคุ้มนะการลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันทำให้เราได้รับโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ YouTube คือชาตินี้ไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาซับช่องตัวเอง200,000 กว่าคนบ้าว่าแบบ200,000 คนมันเยอะมากเลยได้ไปคอลแลบกับแบรนด์ใหญ่ๆได้ทำงานกับคนในวงการที่แบบว่าเจ๋งๆได้ไปเป็นโมเดลถ่ายรูปซึ่งไอเด็กอ้วนๆวันนั้นตอนนี้ทุกวันเนี้ยก็คือได้ไปออกรายการทีวีได้ไปออกรายการทีวีร้องเพลงอะไรที่แบบใฝ่ฝันมาตลอดตั้งแต่เด็กรู้สึกว่าเวอร์ชั่นที่มันออกไปมันก็เป็นเราเป็นพิมวาในเวอร์ชั่นที่แบบสนุกกับตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วมั่นใจมากขึ้นเราก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วหรือท้อมากๆเราก็มีเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับการที่เราเริ่มลดน้ำหนักมาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนทำต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่เพื่อใครแต่ว่าเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองเพื่อความมั่นใจของตัวเองเพื่อหุ่นของตัวเองและเพื่อความสุขของตัวเองซึ่งเรามาเล่าให้ฟังเนี่ยเราก็อยากจะ honest กับทุกคนว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงอยู่คือด้วยความที่เราทำงานด้านนี้ใช่ไหมทำงานแบบใน YouTube ในวงการเค
คือเราเป็นแอดโวเคทตลอดบอกทุกคนตลอดว่าแบบไม่ต้องผอมเป็นก้างก็สวยได้คือแบบทุกคนไม่จำเป็นต้องผอมขนาดนั้นอยู่จะหนักเท่าไหร่มันก็เรื่องของยูสามารถสวยได้และยูสามารถมั่นใจได้เลยแต่สำหรับเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสายงานเนี้ยมันทำให้เราจะต้องฟิตหุ่นตัวเองขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำ YouTube อย่างเงี้ยไม่ต้องที่อื่นเลยนะไม่ต้องไปถ่ายแบรนด์เสื้อผ้าข้างนอกเลยนะแค่ทำ YouTube ช่องตัวเองนะพื้นที่ของตัวเองบางทีเราน้ำหนักขึ้นหรือแบบวันนั้นอาจจะดูบวมขึ้นมานิดนึงก็มีคนทักเราว่าแบบอ้วนขึ้นหรือเปล่าคะทำไมอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นงานเราที่จะต้องดูแลหุ่นตัวเองเรารู้สึกว่าเราหลอกตัวเองมาตลอดด้วยว่าแบบก็เป็นอย่างนี้ฉันก็ดีแล้วอะไรเงี้ยสำหรับเราแบบลึกๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นพิมพ์วาที่เป็นนักกีฬาที่เฟิร์มที่มีแรงที่แข็งแรงแต่ไอ้ที่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่คือเราก็มีแบบยังมีพุงอยู่มีส่วนที่ย้วยอยู่แล้วทั้งเวลาไปออกกำลังกายก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นจะบอกว่ามันไม่เป็นไรก็ได้เว้ยแต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่ามันคือข้ออ้างเรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้แต่เราไม่ทำมันยังมีกำแพงอีกกำแพงหนึ่งที่เราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ที่ด้วยข้ออ้างใดๆก็แล้วแต่ของตัวเองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วเว้ยที่แบบเราจะต้องก้าวผ่านอีกกำแพงเนี้ยเราเริ่มฟิตหุ่นตัวเองจริงๆเริ่มที่จะดูแลตัวเองจริงๆอยากทำให้เห็นจริงๆว่าเด็กอ้วนคนนั้นมันสามารถแบบมีกล้ามมีซิกแพคได้แบบเป็นคนฟิตได้ในแบบฉบับที่เรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรเงี้ยสิ่งนี้ก็จะนำพาไปสู่สิ่งที่เรายินดีที่จะประกาศว่าทุกคนคือเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำซีรีส์ขึ้นมานะคะเส้นทางสู่หุ่นในฝันของพิมวาซีรีส์เนี้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาบล็อกให้ทุกคนดูว่าวันๆเราทำอะไรบ้างรอบนี้มันก็จะจริงจังขึ้นฮาร์ดคอร์ขึ้นแล้วก็หาข้อมูลมากขึ้นกว่าสมัยที่เราทำไดเอทบล็อกแต่ก่อนแล้วก็บอกเลยว่าจะแบบออนเนสมากๆคือถ้าแบบเฟลก็เฟลก็จะถ่ายให้ดูหรือว่าแบบช่วงไหนแบบไม่ไหวก็จะถ่ายให้ดูทุกอย่างเลยมาฟิตไปด้วยกันนะคะทุกคนแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามซีรีส์เส้นทางสู่หุ่นในฝันของพิมวากันเร็วๆนี้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่ซีรีส์นี้ยังไม่ปล่อยนะใครอยากดูว่าวันๆพิมวากินอะไรบ้างสามารถไปติดตาม Instagram พิมวาไดเอทได้นะคะอย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของพิมวาด้วยนะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย